ซิซิลีเกาะที่ใหญ่ที่สุดในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนส่วนหนึ่งของประเทศอิตาลีดินแดนที่มีอารยธรรมเก่าแก่หลากหลายนับพันปีของผู้มีอำนาจในแถบนี้ที่ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนเข้ามายึดครองรวมไปถึงการเกี่ยวโยงกับต้นกำเนิดของมาเฟียผู้ทรงอิทธิพลอับดุลเททูบจะพาไปทำความรู้จักกับซิซิลีเกาะที่ตั้งอยู่ปลายรองเท้าบูทของอิตาลีดินแดนแห่งตำนานโบราณเก่าแก่ที่ไม่มีตึกระฟ้าแต่มีภูเขาไฟและแผ่นดินไหวที่คอยย้ำเตือนให้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของธรรมชาติเหนือศักยภาพของมนุษย์ที่ดำรงอยู่มานานแสนนานหากเรามองจากมุมสูงจะเห็นพื้นที่ของประเทศอิตาลีเหมือนกับรองเท้าบูทโดยที่ปลายเท้าจะมีเกาะซิซิลีรูปสามเหลี่ยมขนาดใหญ่อยู่ใกล้ๆมีเพียงช่องแคบเมสซิน่าขั้นเอาไว้โดยพื้นที่ของเกาะนั้นมีขนาดประมาณ 25,000 ตารางกิโลเมตรใหญ่ที่สุดในแถบนี้เปรียบเทียบให้เห็นภาพก็จะเท่ากับจังหวัดเชียงใหม่และแม่ฮ่องสอนของไทยรวมกันอยู่ใกล้ทั้งทวีปยุโรปและแอฟริกาตอนเหนือที่ห่างออกไปเพียง140กิโลเมตรเท่านั้นโอบล้อมไปด้วยทะเล3ด้านคือทะเลเมดิเตอร์เรเนียนทะเลเทอริเนียนและทะเลโลเนียนซิซิลีจึงเป็นทางผ่านที่เป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญเป็นทั้งเส้นทางการค้าสนามรบและประตูสู่อารยธรรมเคยถูกยึดครองจากชนชาติต่างๆที่แข็งแกร่งในห้วงเวลาต่างๆนับตั้งแต่ก่อนคริสตกาลทั้งกรีกฟินิเซียเรื่อยมาจนถึงโรมันไบเซนไทน์และอาหรับซึ่งทั้งหมดนั้นใช้ซิซิลีเป็นแหล่งเพาะปลูกธัญพืชพร้อมๆกับถ่ายทอดศิลปะวัฒนธรรมในรูปแบบต่างๆไว้ที่เกาะนี้และในปี 1130 เมื่อชาวนอร์มันส์ซึ่งสืบเชื้อสายมาจากชาวไวกิ้งเข้ายึดเกาะจากอาหรับก็ได้สถาปนาราชอาณาจักรซิซิลีขึ้นมาแต่ต่อมาราชวงศ์จากฝรั่งเศสและสเปนก็ได้ผลัดเปลี่ยนกันเข้ามาปกครองและแยกซิซิลีออกเป็น2ส่วนคือส่วนที่อยู่บนแผ่นดินใหญ่ในฝั่งคาบสมุทรมีศูนย์กลางอยู่ที่เมืองเนเปิลและส่วนที่เป็นเกาะซิซิลีแม้จะมีความพยายามรวม2อาณาจักรนี้เข้าด้วยกันในปี 1816 ในนามของอาณาจักรซิซิลีทั้งสองแต่สุดท้ายก็ถูกรวมชาติเข้าเป็นส่วนหนึ่งของราชอาณาจักรอิตาลีในปี 1860 ปัจจุบันเกาะซิซิลีมีสถานะเป็นหนึ่งใน5แคว้นปกครองตนเองของประเทศอิตาลีทั้งหมดนี้จึงเป็นที่มาของเหตุผลที่ทำให้เกาะซิซิลีโดดเด่นในเรื่องของความหลากหลายทางวัฒนธรรมราว4 ใน 5ของพื้นที่เกาะคือภูเขาน้อยใหญ่ที่สำคัญคือเอ็ดนาภูเขาไฟที่สูงที่สุดและทรงพลังมากที่สุดในยุโรปที่ระดับความสูงประมาณ 3,400 เมตรเหนือระดับน้ำทะเลโดยประวัติของการระเบิดย้อนกลับไปได้ถึง 500,000 ปีและมีการบันทึกไว้เป็นเอกสารอย่างเป็นทางการตั้งแต่เมื่อ 2,700 ปีก่อนซึ่งความรุนแรงของภูเขาไฟเอ็ดนาเมื่อระเบิดขึ้นมาสามารถพ่นเท่าฐานขึ้นไปในอากาศได้สูงกว่า 1 กิโลเมตรและยังเต็มไปด้วยเรื่องราวของตำนานเพราะภูเขาไฟเอ็ดนายังคงปลดปล่อยลาวาได้ราวกับสิ่งมีชีวิตที่กำลังหายใจมาตั้งแต่สมัยโบราณมาจวบจนถึงปัจจุบันภูเขาไฟเอ็ดนาจึงเป็นสถานที่ที่ลึกลับและแปลกประหลาดเต็มไปด้วยหินสีดำคล้ายกับพื้นผิวของดวงจันทร์ที่มีใครไปขุดเอาไว้แต่ก็มีข้อดีตรงที่ดินจากภูเขาไฟมีแร่ธาตุที่อุดมสมบูรณ์เหมาะแก่การเพาะปลูกการปะทุของภูเขาไฟเอ็ดนาทำให้เป็นต้นกำเนิดตำนานตั้งแต่สมัยกรีกโบราณทั้งความเชื่อที่ว่าใต้ภูเขาไฟเอ็ดนาที่เป็นเตาตีเหล็กของเฮเฟซุสเทพเจ้าแห่งไฟและงานโลหะบุตรแห่งซุสราชาแห่งเทพทั้งปวงโดยเมื่อเอ็ดนาปะทุขึ้นมานั่นหมายความว่าเทพผู้แข็งแกร่งกำลังตีเหล็กสร้างอาวุธให้กับเหล่าทวยเทพภูเขาไฟเอ็ดนายังเกี่ยวข้องกับต้นกำเนิดฤดูหนาวตามตำนานที่ว่าเพอร์ซิโฟนีธิดาแห่งซุสถูกพาตัวไปเป็นราชินีแห่งยมโลกผ่านทางภูเขาไฟเอ็ดนาทำให้ดิมิเทอร์เทพีแห่งความอุดมสมบูรณ์ผู้เป็นแม่โศกเศร้าจนพืชพันธุ์ทั่วโลกล้มตายแห้งแล้งจากอากาศที่หนาวเย็นและในโอดิซีมหากาพย์โบราณของโฮเมอร์ที่เขียนขึ้นเมื่อ800ปีก่อนคริสตกาลเรื่องราวตอนหนึ่งเล่าว่าไซคลอปสัตว์ประหลาดตาเดียวได้ขว้างส่วนยอดของภูเขาไฟเอ็ดนาลงไปในทะเลเพื่อจมเรือของราชาโอดิซิอุสภูเขาไฟลูกนี้มีความพิเศษตรงที่ไม่ได้มีปล่องปลดปล่อยความร้อนแต่เฉพาะส่วนยอดตรงกลางเท่านั้นแต่เป็นภูเขาไฟหลายปล่องที่ความร้อนสามารถปะทุขึ้นมาจากส่วนใดก็ได้ของภูเขาซึ่งถือเป็นเรื่องพิเศษทางธรณีวิทยาที่ชาวกรีกโบราณสามารถสังเกตเห็นและนำมาเล่าไว้ในเทพนิยายค
ความเชื่อและตำนานเกี่ยวกับทวยเทพไม่ได้เป็นแค่เพียงเรื่องเล่าแต่ยังเป็นที่ประจักษ์ด้วยหลักฐานที่ชัดเจนในปี 1998 เมื่อเรือประมงออกหาปลาทอดแหนอกชายฝั่งทางตะวันตกเฉียงใต้ของเกาะและได้พบกับรูปปั้นสำริดของเทพกรณำของกรีกโบราณที่ถูกทิ้งอยู่ใต้ทะเลนานนับพันปีติดขึ้นมาด้วยซึ่งกัปตันเรือบรรยายว่าดูราวกับร่ายรำออกมาจากท้องทะเลจึงได้ชื่อว่าซานติโรดานซองเต้จริงอยู่ว่ามีการค้นพบสมบัติหรือซากเรือโบราณปรักหักพังทั่วไปในแถบทะเลเมดิเตอร์เรเนียนเสมอมาจากเรืออับปางลงในอดีตแต่ส่วนใหญ่มักเป็นข้าวของเครื่องใช้หรือชิ้นส่วนจากเรือไม่ค่อยปรากฏชิ้นงานสำริดโดยเฉพาะประติมากรรมชิ้นนี้ที่สูงถึง2 เมตรหนัก96 กิโลกรัมซึ่งเป็นสิ่งที่หายากและมีคุณค่าทางโบราณคดีอย่างมากจากประวัติศาสตร์ที่มีหลายชนชาติเคยเข้ามายึดครองทำให้ประชากรที่มีอยู่เพียงแค่5 ล้านคนมีความหลากหลายนอกจากภาษาอิตาเลียนและซิซิเลียนที่เป็นภาษาหลักแล้วชาวซิซิลียังสามารถใช้ภาษาฝรั่งเศสสเปนและอาหรับิกได้ซึ่งนั่นกลายเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวคือการไม่มีอัตลักษณ์ประจำชาติแต่กลับเป็นการดูดซับการผสมผสานวัฒนธรรมที่หลากหลายเข้าด้วยกันอย่างเช่นที่ปาเลโมเมืองหลวงของเกาะบริเวณใจกลางย่านเมืองเก่าเป็นที่ตั้งของปาลาโซเดนอร์มันนีพระราชวังที่เคยเป็นที่ประทับของกษัตริย์นอร์แมนซึ่งพื้นที่ภายในยังเป็นที่ตั้งของโบสถ์เป็นสถาปัตยกรรมนอร์มันแต่งด้วยศิลปะโมเสกของไบแซนไทน์และลวดลายเพดานแบบอาหรับเป็นการผสมผสานทางวัฒนธรรมที่งดงามและลงตัวนอกจากนี้ยังมีแหล่งอารยธรรมกรีกโบราณให้ได้ศึกษากันที่ Valley of the Temples ในเมืองอักริเจนโตโดยเฉพาะวิหารของเฮราคลิสหรือเฮอร์คิวลิสที่มีอายุย้อนกลับไปถึง600 ปีก่อนคริสตกาลและที่เมืองเซอร์เจสตาซึ่งเป็นที่ตั้งของวิหารที่คล้ายกับในกรุงเอเธนส์ประเทศกรีซและโรงละครกลางแจ้งที่แม้จะเก่าแก่น้อยกว่าแต่ก็มีความสมบูรณ์มากกว่าเช่นเดียวกับการเดินลัดเลาะไปตามตรอกซอกซอยบนเนินเขาที่มีอาคารบ้านเรือนต่างๆซึ่งอาจจะเป็นร้านอาหารหรือคาเฟ่เล็กๆที่เปิดให้นักท่องเที่ยวได้ซึมซับบรรยากาศและความหลากหลายของสังคมพหุวัฒนธรรมของชาวซิซิลีได้อย่างเพลิดเพลินซิซิลีไม่ได้เป็นเพียงแค่สถานที่ถ่ายทำหรือเรื่องราวที่แต่งขึ้นในหนังดังระดับตำนานอย่าง Godfather เท่านั้นเพราะเรื่องราวที่เล่าถึงแก๊งมาเฟียที่มาจากเกาะซิซิลีไปสร้างเนื้อสร้างตัวในสหรัฐมีเค้าโครงจากมาเฟียซึ่งเป็นกลุ่มผู้มีอิทธิพลในอิตาลีที่มีตัวตนอยู่จริงและมีอยู่ด้วยกันหลายแก๊งทางตอนใต้ของประเทศอิตาลีในขณะที่คนส่วนใหญ่มองว่ามาเฟียเป็นอาชญากรผู้ทรงอิทธิพลที่ทำผิดกฎหมายปกป้องพวกพ้องและมักจะหักหลังกันเองแต่สำหรับแก๊งมาเฟียด้วยกันกลับมองว่าตนเองเป็นผู้กล้าหาญน่านับถือและมีเกียรติโดยคำว่ามาเฟียก็มาจากรากศัพท์ในภาษาถิ่นซิซิลีที่หมายถึงความกล้าได้กล้าเสียราวปลายศตวรรษที่ 14จักรวรรดิสเปนได้เข้ามาตักตวงผลประโยชน์จากชาวซิซิลีกลุ่มมาเฟียจึงถือกำเนิดขึ้นเพื่อพยายามรักษาผลประโยชน์ให้กับชาวบ้านทางตอนใต้ของอิตาลีที่มักเป็นเกษตรกรที่ยากจนไม่สามารถพึ่งพาความช่วยเหลือจากรัฐได้แก๊งมาเฟียแข็งแกร่งขึ้นอย่างมากในช่วงศตวรรษที่ 19และทำให้ซิซิลีรักษาวิถีชีวิตและวัฒนธรรมดั้งเดิมของชาวเกาะเอาไว้ได้โดยปราศจากการแทรกแซงจากภายนอกแม้ในยุคของเบนิโต มุสโสลินีผู้นำเผด็จการรัฐบาลฟาสซิสต์จะพยายามทำลายอำนาจและความนิยมของมาเฟียอย่างเต็มกำลังแต่ก็ไม่เคยทำได้อย่างสมบูรณ์ก่อนที่จะมีการใช้ความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆทั้งการลอบสังหารวางระเบิดและหนึ่งในจุดจบของมาเฟียคนสำคัญก็คือในปี 2023 มีการจับตัวมัตเตโอ เมสซินาเดนาโรหัวหน้าแก๊งมาเฟียในซิซิลีที่หลบหนีการจับกุมมานานถึง30 ปีได้สำเร็จและมีการล้างบางจัดการสมาชิกมาเฟียกลุ่มใหญ่ไปเป็นจำนวนมากทว่าทุกวันนี้กลุ่มมาเฟียยังคงวิวัฒนาการไปตามยุคสมัยเป็นองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติที่ทรงอิทธิพลแทรกซึมไปในกลุ่มคนทั่วไปฟอกเงินที่หามาได้อย่างผิดกฎหมายและทางการยังต้องคอยหาทางปราบปรามซิซิลียังเต็มไปด้วยสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจมากมายโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่สนใจด้านศิลปะวัฒนธรรมเช่นผลงานประติมากรรมปูนปั้นของจาโคโม เซอร์ปอตตาศิลปินในช่วงศตวรรษที่ 17-18 ที่ใช้เวลาถึง 50 ปีในการสร้างสรรค์ผลงานปูนปั้นผสมผงหินอ่อนเป็นเทคนิคที่คิดค้นขึ้นมาเองทำให้งานที่ได้ออกมาตามอารมณ์ความรู้สึกสมจริงอ่อนช้อยและปรากฏให้เห็นอยู่ในโบสถ์หลายแห่งหรือที่วิลล่าโรมาน่าเดลคาซาเล่ซากปรักหักพังจากยุคโรมันที่มีชิ้นงานตกแต่งกระเบื้องโมเสกซึ่งทำขึ้นตั้งแต่ศตวรรษที่ 4
เป็นงานศิลปะที่แสดงให้เห็นถึงวิถีชีวิตผู้มั่งคั่งในอดีตเช่นการเล่นกีฬาการล่าสัตว์ที่มีการผสมผสานจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์เพิ่มเข้าไปซิซิลียังเป็นที่ตั้งของเตอาโรมาซิโมโรงละครโอเปร่าที่ใหญ่ที่สุดในอิตาลีและใหญ่เป็นอันดับ3ของยุโรปสร้างขึ้นตั้งแต่ปี 1897 ขณะเดียวกันกองถ่ายของซีรีส์ดังไวท์โลตัสซีซั่น 2 ยังได้เลือกมาปักหลักถ่ายทำที่เกาะซิซิลีเป็นโลเคชั่นหลักโดยถ่ายทำในหลายสถานที่ล้วนแสดงให้เห็นถึงความงดงามตามธรรมชาติของทะเลและความสวยงามของพระราชวังเก่าของอดีตราชวงศ์ที่เคยปกครองที่นี่อีกด้วยส่วนผสม CBD ใน Immunity Gummies มีกลไกช่วยลดการอักเสบและไม่ถูกจัดเป็นยาเสพติดครับทำให้ผู้บริโภคนั้นไร้ความกังวลเกี่ยวกับผลข้างเคียงโดยผลิตภัณฑ์นี้ช่วยเสริมการฟื้นตัวของร่างกายหลังจากทำงานหนักออกกำลังกายหรือในช่วงที่พักผ่อนน้อยได้เป็นอย่างดีโดยผู้ใช้ที่ไปคอนเสิร์ตหรือว่าออกกำลังกายหนักกลับมาแล้วรับประทานอย่างต่อเนื่องจะรู้สึกว่าร่างกายไม่อ่อนเพลียและไม่เจ็บป่วยง่ายเหมือนเคยครับแล้วทุกคนคิดว่า CBD นั้นมีประโยชน์ในด้านอื่นๆอีกอย่างไรลองคอมเมนต์มาคุยกันได้ครับ